โอเคมานั่งที่ใกล้ใกล้โอเคก็วันนี้ก็น้องๆต้องตื่นเต้นเองดีวันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชาการดูแลผู้บาดเจ็บฉุกเฉิน1 Simulation ครั้งสุดท้าย Objective ของวันนี้พี่ก็จะพูดกว้างๆก็คือเป็นให้น้องเนี่ยสามารถประเมินแล้วก็รักษาภาวะฉุกเฉินในผู้บาดเจ็บนอกโรงพยาบาลได้ข้อจำกัดในวันนี้คือเราจะเล่นใน Managing เหมือนเดิมทุกหัตถการหรือว่าทุกการตรวจร่างกายน้องสามารถทำได้จริงและแปลผลตามจริงได้เลยถ้ามีอะไรที่ผิดปกติเดี๋ยว Instructor จะบอกเอง Invasive Procedure ต่างๆเช่นใส่คิ้วสามารถใส่ได้จริงเปิด IV สามารถเปิดได้จริงแต่ให้เปิดจากแผนจำลองพอเปิดเสร็จแล้วให้น้องแคมไว้หรือถ้าน้องต้องการจะช็อคไฟฟ้าน้องสามารถทำได้แต่ให้เลือกพลังงานต่ำ Investigation อื่นๆสามารถทำได้ไม่ว่าจะเป็น EKG การทำฟาสหรือว่าปรับแก๊สต่างๆสามารถขอได้ก็มีเวลาในการเล่นซีนาริโอนี้15 นาทีถ้าพร้อมแล้วก็น้องเดินออกไปเช็คกระเป๋าได้เลยทิ้งอุปกรณ์ของในทีมผมใส่อุปกรณ์ป้องกันตัวเองด้วยหาออกไปเทียบเลยถึงได้หมดแล้วอันนี้ดูแล้วนี่มันดีอย่างนี้แล้วคอนเหมือนคนเป็นโอเคเอสหมดติดเครื่องใครมีใครเขาว่าพิมพ์เตอร์อยู่ฝั่งนี้นะใช่ค่ะไม่มีตัวกระเป๋าหน้าเลยเปิดเลยมีข้างเดียวอันนี้มีสเตจเขามีนี่ไงว่าพิมพ์เตอร์เนี่ยไปไม่ใส่เลยโอเคไม่เป็นแบบนั้นเพราะได้ถึงเชื่อไหมที่ได้ได้สองออกซิเจนถ้าออกซิเจนหมดน้องสามารถตอบกับตัวได้ใช่มีอะไรแล้วในเรื่องเวลา lifting moving ระวังปักหลุดไม่ได้แบบเป็นแอมโบไม่ได้แบบอยู่นี่อันนี้แอมโบอันนี้เหมือนตัวชิ้นที่เป็นสีโอเคพร้อมแล้วเข้าไปทำการได้ค่ะถ้าเรามีเข้ามาแล้วเข้ามาปิดประตูให้เราค่ะเริ่มจากซีนเซฟตี้นะคะมีควันไฟน้ำมันแก๊สไหมคะทีม EMS ออกปฏิบัติการรักชาย30 ปีถูกรถยนต์ชนด้วยความเร็วสูงขณะกำลังขี่จักรยานยนต์กลางสี่แยกไฟแดงมีเลือดไหลกองนองพื้นจำนวนมากค่ะเริ่มจากซีนเซฟตี้นะคะตอนนี้มีควันไฟน้ำมันแก๊สไหมคะไม่มีนะคะสถานที่เกิดเหตุอยู่ริมถนนไหมคะหรือว่าอยู่กลางถนนอยู่กลางถนนอยู่กลางถนนนะคะโอเคค่ะเป็นผู้บาดเจ็บชาย1 รายนะคะตอนนี้สวม PPE นะคะหมวกแมสแดงพกพานะคะแล้วก็ Mechanism of Injury นะคะเป็นMC โดนรถยนต์ชนนะคะเป็นบาสฟอร์มานะคะแล้วก็ขอ additional resource เป็นตำรวจกั้นซีนให้ด้วยนะคะตอนนี้มีตำรวจกั้นซีนโอเคค่ะซีนเซฟเข้าซีนได้เลยค่ะเดี๋ยวเซฟซีได้เลยค่ะตรวจร่างกายค่ะแล้วก็เตรียมออกแซค่ะจีบเลยโอ้หมอเจ็บมากเลยคนไข้ใจเย็นนะเย็นนะคะเรื่องนอนกลางคืนนะครับเป็นมีเทคนิคที่ไหนนะครับเจ็บมากเลยเตรียมเท้ายังเท้ามันเอาอันนี้เลยเก็บเท้านะคะเวลานี้นะคะกดเลยกดตั้งแต่เจ็บตรงไหนบ้างครับโอ้เจ็บทั้งตัวเลยหมอตรวจคอตรวจเลือดตรวจดูเลยว่ามันมีเฟเชียลโบนแฟกเจอร์ไหมบวมเปล่าโอ้ยเจ็บจังเลยบริเวณหน้าครับมีขอบแกะนะครับไม่มีขอบแกะนะครับเดี๋ยวมีขาด้านขวาไม่มีโอเว่นแฟกเจอร์โอเว่นแฟกเจอร์ที่ขาขวานะโอเคน่าจะมีแอคทีฟด้วยเดี๋ยวทำไม่มีเสียงสไตล์ดอกไม่มีอะไรที่จะตาครับโอเคการหายใจครับแม่เป็นการบริเวณช่วงอกไม่มีรอยแผลไม่มีคอนทูชั่นนะครับแต่ประเมินคำครับแม่ตัวนี้ใช้ได้ไหมโอเคต่อเนี่ยมันได้มีตัวต่อที่เป็นสีเขียวโอเค
Label Lamentation นะครับ เอามัน ทำสับคิวตัวนี้นะครับ ใช่เลย ไม่มีสับคิวตัวนี้ในไซติมานะครับ โอเคคุณมีแก้เวลานี้นะคะ โอเคเดี๋ยวจะ จับเวลานะคะ เขียนเวลานะคะ ออกแซนแรกรับ 89%นะคะ 91นะคะ เดี๋ยวซัพพอร์ตเป็นแมนแรกนะคะ10 พอได้ normal display and percussion นะครับ ไม่ได้ใส่ไปเลย เดี๋ยวฟังครับ เดี๋ยวบีไปเตรียมเซตเปิดได้เลยก็ได้ โอ้ยมันอันนู้นเปิดช่วย เป็นnormal bass sound นะครับ Upper Boss Run ไม่มี Digit Bass Sound ครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวจะทำแท็บรีฟิลครับ ให้แอนนะคะให้นะคะแท็บรีวิว แท็บรีฟิล2เซกนะครับ ใครเป็นตัวรอง เป็นตัวรองครับ มีเส้นเหนือแต่ตัวเย็นมีไหมครับ ที่หัวมีแผลนะทุกคน มีซิ่งเหงื่อแตกตัวเย็นนะคะ ที่หัวมีแผลนะมาดู เดี๋ยวเขาสองข้างครับเทียบกัน ที่หัวมีแผล สองข้างเท่ากัน สองข้างเท่ากันครับ โอเค เดี๋ยวดูท้องครับ ท้องมีดิสเพนไหมครับ มีที่หัวมีแผลอย่าทำเป็น direct pressure ค่ะ ใช่ค่ะ ท้องมีดิสเพนไหมนะครับ เอาที่ส่วนด้านขวามีแผล มีคอนฟูชั่นนะครับ มีคอนทูชั่น น่าจะเป็นช้ อ้อ โอ มี เคค่ะ ใส่ เดี๋ยวใส่เพมิกไบเดอร์นะคะมีคอนทูชั่นที่บริเวณคิวบิกนะคะ อันนี้ตัดเสื้อผ้าออกหมดแล้วใช่ไหม ทำ direct pressure บนหัวนะคะ ำออกซิเจนแซมเป็นเท่าไหร่ครับตอนนี้ 95 แล้วครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าบีใส่เพมิกไบเดอร์เสร็จเดี๋ยวโหลดเป็นลิงเกอร์แลคเตตนะคะ250 ml ใน15 นาทีนะคะ เพราะว่าเป็นอันกำหนด อันนี้ก็ตัดเสื้อผ้าใช่ไหมครับ ตัดเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วค่ะต่อไปตัว C โอเค เดี๋ยวใส่เพมิกไบเดอร์แล้วเดี๋ยวเราเปิดเส้นบนรถไหม ได้เต็มรถเลย แล้วก็เดี๋ยวเตรียมมูฟเลย โคล่าแต่โคล่าเลย แต่โคราชเลยอะ คนไข้ยังมีสติอยู่ไหมคะคนไข้ ครับหมอ โอเคคนไข้เย็นๆนะกำลังให้การช่วยเหลืออยู่นะคะ ดีมาก ไม่ เล ต้องตกใจ ย นะคะ อ๋อเดี๋ยวลูกดึง แล้วพูดนะครับที่กำลังช่วยเหลืออยู่ครับ โอเคเดี๋ยวใส่มาโคล่านะคะ เห็นแล้วบอกนะคะถึงแล้วก็จะแบบนี้ ที่แล้วครับผมเดี๋ยวเอาเวฟก็ออก แล้วเดี๋ยวเตรียมบอร์ดลงมาเลยก็ได้ค่ะเดี๋ยว ตรงนี้ได้ครับ อันนั้นคือคอนทูชั่นไหม อันนี้ อ๋อใช่เดี๋ยวเอาน้ำมาเลย โอเคมาติดใน เราจะยกยกซ้ายเนาะ เออ ขวาทำนี้เนาะ เอาทางขวาพี่ดีกว่าว่าทางขวาเขามีอันนี้ตอนนี้หัวสต็อปปิดได้ยังคะนี่นะคะ มีเรื่องไหนไม่มีแล้วนะหยุดไหนแล้ว โอเคค่ะสต็อปปิดตรงหัวได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะทำการมุ้งนะคะ ที่ไม่มี ความสวยไม่เดี๋ยวบอสเราอยู่ตรงหัวอะไรอะไรนะคะน่ะ ไม่ได้ติดเลย อันนี้อะไรเนี่ย เขาได้ปะ อันนี้มีอะไรเนี่ย อันนี้ท่านี้มีอะไรไหมคะเนี่ย ป้าแดงนี่อยู่แผนนี้แผนมีอะไรไหมครับ เที่ยวไม่มีไม่มีค่ะ โอเคนะ เดี๋ยวนี้ท่านเอาเสร็จที่เขาด้วยนะคะแบนเรื่องทำให้เดี๋ยวพูดอีก ได้ นะ ได้ เราเปลี่ยนแผนแล้วนะครับพี่เอก ได้ โอเค อั อั น น นี้ นี้ ย ย ก ก คนไหนเลย เดี๋ยวยกเอาฝั่งขวาขึ้นค่ะเพราะว่าตรงนั้นมีแผล ครับ โอเค เตรียมยกคนไข้นะคะ พร้อมนะครับจับถูกแล้วใช่ไหมพร้อมนะ จับถูกแล้วค่ะ โอเค1 2 3สิครับ เจอกอดครึ่งแข้งนะคะ เดี๋ยวตรวจหลังนะครับตรวจไล่สปายลงมาครับ มีกดเจ็บตรงไหนไหม มัวเก็บ กดเจ็บไหมเอ่ยตอบคำถามได้ไหมตอนนี้ ไม่ตอบแล้ว ไม่ตอบแล้ว เก่งทั้งตัวเลยครับ กดเจ็บแต่โอเค ไม่มีเลือดนะครับ โอเค ทำอีก พร้อมวางไหม โอเคครับ พร้อมนะครับ1 2 3วางลงครับ โอเค เปลี่ยนท่าน ระวังสายไฟหลุดนะคะ ได้แล้ว
เรื่องที่ก่อนโดนจับเลยโดนห้ามก่อนโอเคแล้วก็ทำพี่เชียร์ที่กู โอเคนะครับ พร้อมนะครับโอเคจับถูกต้องพร้อมเลื่อนสไลด์ขึ้นนะครับ1 2 3ต่ออีกครั้งนะครับ1 2 3สไลด์มา แป๊บนึงนะโอเคแล้วใช่ไหมเดี๋ยวเลื่อนลงมา ใช่เลื่อนลงมา เลื่อนลงไม่งั้นพี่เชียร์ติดดูสายผมอยู่ปะ ขึ้นมาอีกนิดนึง ขึ้น ได้ มา ไหม อีกนิดนึงต้องขึ้นมา พร้อมนะครับ1 2 3โอเคนะฮะ แล้วเดี๋ยวราคา เปลี่ยนท่าหน่อยนะ เอาเลย โอ้ย ดัดบอดลงไหม ไหนเอาไว้ตรงนั้นแหละ โอเคนะ ผ่านได้ ถ้าบอก คนไข้ได้ยินไหมครับ คนไข้ใจเย็นๆนะ คนไข้เชื่อเลย ชื่อสมชายครับ ยายอายุเท่าไหร่แล้ว 30 ทำนี้ได้ทำนี้นะ เล่าให้หน่อย มันเกิดอะไรขึ้นนะค เล่า รับ ให้ฟังหน่อยได้ไหมต้องเหนือนมตัวอีก ไม่รู้ครับผมขับมอเตอร์ไซค์มาดูชนครับ ไม่เป็นไรเลยนะเอาเรื่องเลยนี่ก็ได้ พอใครมาเดินชน อันนี้ มีแพ้ยาแพ้อาหารอะไรไหม ไม่ครับ ไม่เลย กินเหล้าหรือเปล่าโดนชนเพราะอะไรคะมึนหัวหมดสติเวียนหัวบ้านหมูไหมได้ไม่ได้กินมาครับ ไม่ได้กินนะก็เยอะเหนอะ มีโรคประจำตัวอะไรครับ ไม่มีครับ จำเหตุการณ์ได้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้น ผมขับมอเตอร์ไซค์มาแล้วโดนเขาชนครับผมไม่รู้ครับ โอเคค่ะ ตั้งใจ เดี๋ยวนะบีบแดงใช่ไหมถือเอาไว้พี่แด้ ครับ บีบแดงใช่ไหมได้ไหมแดงเขียวอ่ะ เดี๋ยวดูที่ขาเดี๋ยวเอาสีอะไรดูที่ล้อเอาสีอะไรลงมาดูที่ล้อ ก็ถือว่ามันอยู่ข้างใต้แขนเลยเอาครึ่งหนึ่งหรือเอาหมดเลย ได้ไหม ได้ไหม เรายกแขนคนไข้ขึ้นได้นะเพราะเขาไม่เจ็บแขนด้วย โอเคได้แล้วเดี๋ยวนี้พันแขนไม่ถึงปิดเซ็นเตอร์ที่ป้องทางนะครับสมมติว่าถึงนะคะ เร็วหน่อยไปยก ยังหัวยังไม่เสร็จจับ เทสอีมูอยู่ข้างมู เดี๋ยวนะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะแตะเทสที่ไหนเลย คนไข้มันซึมแล้วนะตอนนี้คนไข้ พี่ ตายมัน ค ได้ไหม น เนี่ย ไข้มีได้สเต็ป ป้าหมอ โอเค มีอยู่ โอเค มีเฮดสเต็ปหรือพี่เทสไหมคะ ไม่เจอ ไม่เจอเหมือนกันไม่มีเอาทางสปอร์ได้นะคะมีค่ะมีค่ะ ยังไง อันเนี้ยยังมอนิเตอร์แล้วก็เตรียมสเต็ปแล้วนะคะขึ้นไปแล้วทำอีเทีนะเอาไปมีฟ้าเลยบอกได้ไหมบอก โอเค ปล่อยนะคะ ไปได้ครับ แล้วไปไหนพี่เจ เราไป ฝั่งใต้เหรอ ตอนนี้อยู่บนรถนะครับ ไม่มีฟ้าเดี๋ยวเรียนเปิดเส้นนะคะเข็มสั้นเบอร์18นะคะ ช่วยเปิด ที่แอนที่คูมิทอนะคะ ไม่มี อันนี้อยู่บนรถแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้นะครับ ตอนนี้ไม่มีเลือดไหลนะครับ แอนก็คงแข็งไหม ไม่มีเลือดไหลบริเวณขาแล้วนะครับ มอนิเตอร์เสียงคนไข้ ตอนแรก คนไข้เข้าใจดอกไหมคน ตอนแรกก่อนมีแผลแล้ว ทางหัวมีแผลแต่ว่าสต็อปปิดได้แล้วค่ะ โอเคครับ กดมาแล้ว ตอนนี้เลือดไม่ไหลเพราะอะไรหัวอ่ะ เอามาค่ะนับอาให้หน่อยค่ะ กดแล้วเลย ขอบคุณนะคะเดี๋ยวนะขอเปิดแมรี่แบ็คดูนะคะ
คะว่ามีซิกิชั่น กดถ่ายได้นะ มีซิกิชั่นไหมคะมีเสียงกล มีอยู่ สไลด์ดอก เปิด ทำใส่กับ OBS ไหมใส่โอคัสอยู่นี่ ลองจอทัชหน่อย ดูแอร์เรย์ใหม่ครับมี อ่ะเดี๋ยวลองจอทันนะคะ เสียงหายนะคะ เดี๋ยวใส่ OBA นะคะใส่เป็นรีเวิร์สเทคนิคนะคะ มีครับตอนนี้หายใจปกตินะครับ ไม่มีอะไรไหม ก็ มีอะไรด้วย เดี๋ยวทำนะค ได้ รับ ยินเสียงอะไรแปลกๆไหม คือพวกเราไม่เป็นช่างนะครับ โหลดเป็นลิงเกอร์แลคเตส250 ml ใน5นาทีค่ะ โอเคค่ะ IBS เส้น ติดแล้ว ค่ะ AKG 3ลีกนะ อั อั น น นี้ นี้ อยู่ไหน สี คะ ขาวๆเห็นไหมสี เอ ขาว อ นั่นแหละที่นิ้ว ขาวดำแดง นั่นแหละนั่นแหละ ถ้าเป็นอันนี้สมมติเป็นลิงเกอร์เลสเซนนะคะ โอเคเดี๋ยวเคาะก่อนนะครับ นี่เสียงแปลก แค่93ครับ ตอนนี้ยังเป็น normal signal อยู่นะคะ 94แล้วโอเคพอได้ normal resonance นะครับ on ๆ percussion เอาเสียงรู้สึกว่าเสียงยังไม่หาย เลท59 ได้ยินเสียงไหม เออ เหมือนเขาโกรธเนี่ยไอ้นี่ ยังไม่ เสียงวีด เสียงหาย เสียงหายค่ะ โอเค โอเคค่ะ ตัวต่อเลย เดี๋ยวทำไปแล้วก็เป็นnormal resonance นะครับ โอเค บอลหลังเดี๋ยวจะฟังนะครับ ติด BP แล้วนะคะ ติด BP แล้วนะคะ เดี๋ยวทำพาร์ทนะคะ สมมติว่าทาเจลนะคะ แล้วก็ไปที่ฝักไกฟอยนะคะ คนไข้ได้ยินไหมคะ คนไข้ ติด BP ยังติดแล้ว ฟังได้เป็นecho beta นะครับ ไม่ได้ แล้ว ก ก็ ดหัว ฟังฟ้าที่ไหน ที่สับใจตรงนั้นไม่ได้กดปะกด คนไข้ แล้ว คน ก็ ไข้ ไม่มีดีกิฟต์แอสซาวนะ โท ครับ ษโทษก็เลย นี่ ฟั ค่ะ งฟ้าอยู่ที่หน้าจอ โอเคไม่มี กด BP แล้วนะคะ เดี๋ยวประเมินตัว C นะครับแคปรีฟิลตอนนี้เท่าไหร่ครับ ตอนนี้ไม่โปรลองเนาะ ตัวลอง อันนี้หัวใจใช่ แค ไหม ปรีฟิลยังโปรลองอยู่นะ แถบดีฟิวงโปรลองตอนนี้เราสาดน้ำหมดอย่างไร มีซิ่งเหลือแต่ตัวเย็นไหม หยุดได้ ขึ้น แล้ว มาจากตัว ยังมีซิ่งเหลือแต่ตั เรา วเย็น สาด อยู่ครับ น้ำอยู่นะคะ โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวไปตรงเฮปโตลีโนสเปซค่ะ เออถ้าไม่ดี เวลา ขึ้น ค่ะพี่ตัวค่ะ นี่หมดเวลาแล้ว เขาไม่ดีเขาไม่ทักเลย เดี๋ยวพอ โอเคมาดีบีฟซีนาริโอหลังเล่นเสร็จวันนี้เป็นไงบ้างสนุกไหมไหนรีเฟกทีฟตัวเองมาคนละข้อสิว่าหลังจากเล่นซีนาริโอวันนี้เป็นยังไงบ้าง วันนี้รู้สึกว่าเชื่องช้าผิดปกติสำหรับผมครับ แล้วได้เรียนรู้อะไรบ้างวันนี้ ไม่รู้อ่ะน่าจะการขนขึ้นย้ายบอร์ดอ่ะ รู้สึกว่ามีอุปสรรคเยอะเลย แต่จริงๆผมก็จะเป็นแบบ โอเค ค่ะก็รู้สึกว่าดีสนุกดีค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับทุกอย่างเลยค่ะ คอมเมนเดอร์ใช่ไหม ค่ะก็สนุกดีค่ะ แบบว่าได้ลองเป็นคอมมานเดอร์ของวิชานี้ครั้งแรกด้วยค่ะ แล้วก็แบบว่าได้เหมือนต้องแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าแบบบางอย่างที่ไม่นึกว่าคนไข้จะเกิดขึ้นอย่างสไตล์ต่อเนี้ยค่ะ ก็ต้องเข้าไปแก้ตอนนั้นเลย ก็รู้สึกว่าวันนี้ทุกคนก็ได้ทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายไว้ค่อนข้างดีค่ะ แต่ว่ามีติดขัดเรื่องตอนย้ายก็จริง แต่ว่าก็หาทางเอาขึ้นไปได้ เหมือนวันนี้มาเรียนรู้เกี่ยวกับการแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าค่ะ แล้วก็เหมือนได้ตัวเองได้ตระหนักรู้ในเรื่องของการเตรียมอุปกรณ์การใช้อุปกรณ์ที่คนที่จะรู้และฝึกฝนมาในการมาเล่นซีนาริโอค่ะ ส่วนตัวผมคิดว่าซิมเนี้ยเป็นซิมที่ทีมเรามีทีมไดนามิกที่ดีที่สุด แล้วก็ทุกคนมีการ call out แล้วก็พูดถึงข้อมูลใหม่ๆตลอดเวลาทำให้น่าจะไม่มีใครที่ตามข้อมูลไม่ทันใช่แล้วส่วนตัวก็เป็นคนที่ตรวจร่างกายวันนี้ก็คิดว่าตรวจได้ครบถ้วนแต่ว่าอาจจะมีติดปัญหาตรงที่ลังเลอยู่บ้างว่าตรวจอันนี้ผลมันเป็นอะไรใช่ครับผมประมาณนี้ ก็จริงๆแล้ววันเนี้ยพี่รู้สึกว่าทีมไดนามิกเราดีนะที
ทีมไดนามิกดีกว่าทุกครั้งอ่ะที่เห็นหรือมันอาจจะลงตัวในวีคนี้พอดีหรือเปล่าคือพี่ชื่นชมตรงที่ว่าทีมไดนามิกเราดีสเต็ปเราค่อนข้างโอเคเลยนะถ้าวันพุธเราไปเล่นซิมเนี่ยถ้าเราทำได้แบบเนี้ยคือโอเคเลยสเต็ปโอเคเลยทั้งการตรวจร่างกายการแชร์โนเลจการเคลียร์โลเรามีการคอมมิวนิเคชกันตลอดเวลาพี่รู้สึกว่าโอเคก็จุดประสงค์ของวันนี้คือต้องการให้น้องเนี่ยได้เล่นซิมใช่ป่ะเพื่อประเมินแล้วก็รักษาภาวะฉุกเฉินในผู้บาดเจ็บผู้ใหญ่ที่มีภาวะช็อกแล้วก็การบาดเจ็บที่ศีรษะในส่วนของภาวะช็อกเนี่ยพี่รู้สึกว่าเราบรรลุออบเจกตีฟแล้วแต่ด้วยเวลาที่จำกัดอาจจะยังไปไม่ถึงตรงนั้นเดี๋ยวพี่จะมาดีบีกันว่าเพราะอะไรในฐานะที่แบมเป็นคอมเมนเดอร์ใช่ไหมเรารับแจ้งว่าอะไรนะรับแจ้งว่าเป็นรถจักรยานยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์ชนกับรถยนต์ใช่ปะฟิสิกส์ออฟทอมาเป็นแบบไหนคิดว่าเป็นวันมอเตอร์ไซค์ก็ถ้าพูดถึงฟิสิกส์เราอาจจะพูดที่สเปซิฟิกลงไปนิดนึงมันอาจจะไม่ใช่แค่ปลั๊กหรือคิเนเตที่เป็นหุ่นใหญ่ๆใช่ปะอันนี้คือเป็นมอเตอร์เวฮิเคิลคลาสที่โดนรถชนซึ่งมอเตอร์เวฮิเคิลคลาสเนี่ยมีกี่แบบจำได้ไหมมีสองชนข้างข้างชนเกือบถูกละแต่ฟอนทัลเนี่ยมันคือเทอมที่ใช้กับรถยนต์มอเตอร์ไซเคิลใช้เทอมว่าอะไรนะจำได้ไหม head on impact คือการชนด้านหน้าใช่ปะทำไมเราถึงต้องมาพูดถึงฟิสิกส์สมมติน้องรู้ว่าเป็นการชนด้านหน้า head on impact เขา injury อะไรกันบ้าง head bilateral femur fracture จำได้ไหมangular ก็คือด้านข้างใช่ไหมแต่อันนี้ก็คือการชนแล้วมันกระเด็นใช่ไหมมันคือ ejection motorcycle crash แบบ ejection ใช่ไหมเขา injury ตรงไหนได้บ้างเหมือนที่เราพูดคือทั้งตัวคือมันเป็น unpredictive injury เราจะได้รู้ว่าคนเนี้ยเป็นได้ทั้งตัวเลยเราต้องตรวจโฟกัสอะไรบ้างถูกไหมอันนี้คือที่พี่อยากให้น้องไปเน้นย้ำเรื่องฟิสิกส์ในชีวิตจริงเนี่ยเราก็ต้องทำแบบนี้นะคือเราจะไม่ได้ทวน mechanism of injury แค่แบบรถชนกันหรืออะไรเงี้ยแต่เราต้องคิดต่อว่าไอ้ฟิสิกส์แบบเนี้ยเป็นแบบไหน injury ต่ออะไรได้บ้างสมมติน้องรับแจ้งว่าเป็น form ไหนน้องก็จะได้แบบ predict ต่อใช่ปะล่ะว่าinjury เกิดตรงไหนได้บ้างโอเคนะอันนี้คือที่พี่เน้นย้ำเรื่องฟิสิกส์ผมไม่ค่อยได้พูดถึงเลยต่อมา primary survey น้องสรุป problem list หน่อยของ primary survey ในผู้บาดเจ็บรายเนี่ยว่าปัญหาของเขาคืออะไรมีตัว X ก็คือเหมือนเขามีฝีที่หัวป่ะแล้วก็ใช่แล้วก็มีแล้วก็มีปัญหาที่ข้อเท้าเลยข้อเท้าแล้วก็มีตัว C ที่เป็นไซน์ออฟช็อคชัดเจนแล้วก็มีตัวของเพลวิกที่เหมือนจะมีคอนดิชันที่แล้วปัญหาคืออะไร problem list อันนี้คือสิ่งที่เราตรวจเจอใช่ไหมใช่ก็คือหลักๆคนเนี้ยปัญหาคนเนี้ยน้องคิดว่าตอนเนี้ยเขาอยู่ในสเตจของช็อกใช่ไหมเราต้องนึกถึงช็อกจากอะไรในผู้บาดเจ็บเราควรนึกถึงฮิโมเลติกช็อกอันดับหนึ่งใช่ไหมแล้วฮิโมเลติกช็อกเนี่ยมีแบบไหนบ้างนะอันคอนโทรลกับคอนโทรลคนนี้ฮิโมเลติกช็อกแบบไหนอาจจะมีทั้งคู่เห็นด้วยไหมเพื่อนเห็นคนอื่นเห็นด้วยกับบอสไหมคิดว่ามีทั้งคู่ไหมถามบอสกันทำไมบอสคิดว่ามีทั้งคู่เราสามารถคอนโทรลบีบตรงบริเวณหัวแล้วก็บริเวณเท้าได้ก็จะมีตรงเพลวิกที่มันเป็นอันคอนโทรลก็คือบอสบอกว่ามันมีทั้ง external กับ internal เห็นด้วยไหม
คือในตัว external เนี่ยเขาบีบตรงไหนนะฟีเมอร์ใช่ไหมเขาบีบตรงฟีเมอร์ที่เป็นโอเพนใช่ไหมเราก็เลยขึ้นทูนิเก้ใครเป็นคนขึ้นทูนิเก้นะทำถูกไหมหลักการในการขึ้นทูนิเก้ปัจจุบันเราทำตรงไหนนะ high and ใช้ก็คือขึ้นให้สูงที่สุดและแน่นที่สุดอันนี้เราทำถูกไหมคิดว่าถูกแต่จริงๆแล้วมีใครสังเกตไหมว่าขึ้นทูนิเก้มีจุดที่ต้องปรับปรุงเล็กน้อยตรงไหนบ้างมีใครมองเห็นไหมอาจจะเป็นประเด็นเล็กๆน้อยๆที่เราได้เรียนรู้ในซิมูเลชันวันนี้ตำแหน่งถูกต้องนะ high and high เหมือนที่เราพูดคือขึ้นบนเสื้อผ้าถ้าในบริบทของ tactical image ที่มันมีความเร่งรีบเราสามารถทำได้แล้วก็รีบ move ออกจาก care under file ใช่ป่ะแต่ในสตรีทแบบนี้คือเขาแนะนำให้ตัดเสื้อผ้าออกให้เรียบร้อยแล้วก็ให้หลังติดกับผิวหนังเพราะอะไรทำไมต้องตัดเสื้อผ้าหนึ่งคือมันจะมีสเปซเหมือนที่เท่บอกแล้วจะทำให้มันเลื่อนมันไม่แน่นใช่สองคือเพื่อเป็นการแบบเอ็กโพสให้เห็นชัดๆเลยว่ามีแผลหรือไม่มีแผลตรงไหนเพิ่มเติมหรือเปล่าเขาก็เลยแนะนำให้ตัดเสื้อผ้าแต่ในบริบทของ tactical ที่เขายังมีการสู้รบกันอยู่เนี่ยคือเขาบอกไม่ต้องไปตัดหรอกขึ้นเลยแล้วก็รีบมูฟออกจากแคร์อันเดอร์ไฟล์แล้วค่อยไปตรวจประเมินทีหลังแต่ในบริบทปกติอย่าลืมนะต้องตัดเสื้อผ้าให้เรียบร้อยอันนี้เล็กๆน้อยๆในส่วนของการประเมินเนี่ยคือเขามีเฟสของภาวะช็อกใช่ไหมคำถามคือ breathing เนี่ยตัว B ของเขามีปัญหาไหมตรวจไม่เจอเลยใช่เห็นด้วยไหมเท่ตอนแรกไม่เจอแต่ว่าเมื่อขึ้นรถตอนขึ้นรถเราตอนที่ฟีนที่ฟีนเรื่องหายใจเป็นยังไงนะแต่ว่าตอนติดเนี่ยแน่ใจหนูเลยว่าหายใจหายใจสักอันนึงแต่ว่าเราไม่คอมเมนเดอร์ตัว B มีปัญหาไหมตัว B ถ้าที่ฟังดูมีปัญหาถ้าไม่มีปัญหาแล้วทำไมเราถึงวันแบบฟีดแบ็กนะซักก่อนไปก่อนเพราะว่าคือตอนนั้นคือเรายังไม่ได้ตรวจถึงตัว B นะเราซักก่อนไปก่อนถ้าตรวจแล้วไม่มีปัญหาก็ไม่ต้องรอหรือแต่ว่าข้อชอบนะฉันได้รับ90คือที่พี่พยายามสอนเราว่าทำไมเราถึงถามพี่ก่อนว่าทำไมเราถึงซัพพอร์ตไปก่อนคิดว่าตัวข้อชอบเนี่ยจะได้มีออกซิเจนไปยังเพียงพอครับเพราะว่าตอนนี้แคร์ของออกซิเจนนะครับมันไม่พอแล้วเพราะมันรอออกไปแล้วเราจะเลยเติมความเข้มข้นของออกซิเจนขึ้นไปเพื่อจะได้เพียงพอต่อการต้องการของที่อยู่ก็ร่างกายเห็นด้วยไหมอันนี้คือสิ่งที่เทพพูดคือเทพกำลังจะบอกว่าเราไม่อยากให้เขาชิปไปใช้แอนแอโรบิกใช่ไหมคือแบบอยากให้เขาใช้แอโรบิกเยอะๆก็เลยซัพพอร์ตไปก่อนอันนี้ถูกต้องอันนี้เห็นด้วยในการซัพพอร์ตแต่สิ่งที่พี่พยายามจะสื่อคืออาจจะไม่ใช่ทุกเคสนะที่ต้องออนซัพพอร์ตแบบเราจะไม่ได้ทำเป็นรูทีนแต่ถ้าเราเห็นว่าคนนี้บลีดเยอะเราไปถึงฟีนเลย estimate บัตรลอสเนี่ยออกมาแบบ300-400ยังไงก็อาจจะต้องซัพพอร์ตอันนี้เห็นด้วยแต่สิ่งที่อาจจะต้องระวังไว้นิดนึงคืออาจจะไม่ใช่ทุกเคสเราจะไม่ได้ทำเป็นรูทีนแต่ทำด้วยเหตุผลที่ถูกต้องแล้วอันนี้เห็นด้วยโอเคไหมแต่สิ่งที่พี่กำลังจะบอกคือ breathing คนนี้อยู่ที่ประมาณ20อาจจะอยู่ในช่วง mild tachypnea แล้ว fat room air เขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ90ไม่รู้ว่ามีใครสังเกตเห็นหรือเปล่าคือเขามีปัญหาเรื่อง hypoxemia ด้วยดังนั้นแล้วเราต้องมองหาต่อว่า hypoxemia อันเนี้ยมันเกิดจากอะไรเราคิดว่าเกิดจากอะไรทำไมเขาถึง DSAT ทำไม hypoxemia นุ่นบอกว่าเสียเลือดได้ไหมอันนี้ก็เข้าใจได้คือเหมือนที่เท่บอกคือเสียเลือดบัตเซลเสียฮีโมโกลบินใช่ป่ะก็เลยอาจจะ DSAT hypoxemia ได้อันนี้เป็นไปได้มีภาวะอื่นอีกไหมทำไมเขา DSAT น้องก็ต้องย้อนกลับมาที่เบสิกไงคือปัญหาเรื่อง hypoxemia เนี่ยคือกระบวนการแลกเปลี่ยน
ออกซิเจนแล้วก็กระบวนการนำส่งออกซิเจนใน Fick Principle จำได้ไหมมันคือตัว B กับตัว C เนี่ยแหละอันนี้ที่นุ่นบอกว่าเสียเลือดเนี่ยอันนี้คือปัญหาที่เกิดจากตัว C ที่พี่จะถามคือแล้วในตัว B ล่ะมีปัญหาหรือเปล่าทำไมเขาถึงไฮปอกซีเมียใช่ไหมในตัว B เรามองหากี่อย่างเรามองหากี่อย่างในตัว B beating เนี่ยในตัว B เราตรวจเพื่อประเมินหาภาวะอะไรบ้างใช่เรามองหาภาวะอะไรบ้างคือที่จะบอกคือในตัว B เนี่ยเราจะมองหา5 ภาวะนี้ที่เป็น reversible คอร์สที่พอจะแก้ได้เราจะ correct เรื่อง hypoxemia ได้นอกจากช็อกใช่ปะก็มี tension pneumothorax อันนี้เราตรวจแล้วมีไหมภาวะอะไรอีกอะไรนะ massive pneumothorax มีไหมอะไรอีกเขาเรียก tamponade มีภาวะอะไรอีก fail shade อะไรอีกเนี่ยคือ5 ภาวะนี้แหละที่น้องต้องจำเราจะมองหาในตัว B ในผู้บาดเจ็บเป็นหลักส่วนเรื่องของ injury detail กับ failure มันเหมือนเป็นอาการแสดงที่มันอาจจะเกิดจากภาวะอื่นๆที่เราต้องไปมองหาเพิ่มเติมได้เข้าใจไหมแต่อันนี้คือเรา correct เรื่อง hypoxemia ได้คือ5 ภาวะนี้น้องตรวจเจอแล้วไม่มีถูกปะไม่มีดังนั้นแล้วเนี่ยอันนี้เราอาจจะมั่นใจได้ว่าที่เขา hypoxemia เนี่ยหรือเป็นเพราะเขาเสียเลือดจริงๆเพราะกระบวนการในการ ventilation ดึงอากาศเขาไปก็เขาไม่มีปัญหาหรือว่าเขายังหายใจปกติอยู่แต่อาจจะมีปัญหาเรื่อง oxygenation คือการนำส่ง carry oxygen ทำให้เกิด hypoxemia น้องจะได้รู้ว่าจะไปทำอะไรต่อเนื้ออย่างในตัว C ก็คือมีปัญหาเรื่องช็อกไหมช็อกแน่ๆคือเรื่อง external hemorrhage เนี่ยน้องคอนโทรลไปแล้วแต่ internal เนี่ยมองหาครบไหมคิดว่าวันนี้ตรวจ C ครบถ้วนไหมถ้าครบก็คือครบคือพี่บอกว่าวันนี้เราตรวจโอเคนะตั้งแต่แอร์เวย์แล้วที่เราพยายามตรวจหาบาดแผลบริเวณใบหน้าถึงลำคอด้วยไม่ได้ดูแค่ไตดอกไม่ได้ดูแค่ precision ในตัว C วันนี้เราตรวจค่อนข้างครบนะคือเราดูทั้ง perfusion ใช่ไหมดูทั้งบีบตำแหน่งอื่นๆเช่นในท้องใน pelvis แล้วก็ในfemur ทำไมถึงทำ pelvic binder ทำไมถึงเลือกทำ pelvic binder โอเคอันนี้ก็คือเราจะบอกว่าตาม indication มันสามารถทำได้ถูกไหมแล้วก็ตรวจแล้วก็เจอด้วยคือมี contusion บริเวณ pelvic symphysis ก็เลยทำอันนี้ก็เห็นด้วยดังนั้นแล้วในส่วนของที่ซีนเนี่ยมีเพิ่มเติมไหมคิดว่าอยากทำอะไรเพิ่มเติมไหมอาจจะลองคำหัวค่ะว่าแบบว่าไอ้ตรงที่มันเป็นแผลมันเหมือนมันเห็นโบนไม่แน่ใจว่ามันแฟกเจอร์แบบว่าดีเพสหรือเปล่าเป็นดีเพสกาวใช่ไหมแบบว่าอาจจะลืมบอกเพื่อนมันไปว่าให้ลองคำก็จริงๆอันนี้อาจจะเป็น lighting wound ในตัว E ก็ได้แล้วถ้าทำไปอาจจะไม่ได้มีเปลี่ยน management นะตอนนั้นเราอาจจะมูฟขึ้นบอร์ดไปเจอโรงพยาบาลก็ได้คือพี่จะบอกว่าสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยเราทำครบหมดแล้วอันเนี้ยชื่นชมเราทำได้ค่อนข้างครบถ้วนสำหรับซีนาริโอที่ซีในวันนี้พอเรามูฟขึ้นรถเนี่ยปัญหาที่เราเจอหลังจากที่เรามูฟเสร็จเรียบร้อยแล้วคืออะไรสไตล์ดอจากพอเป็นลิสต์หลังจากที่เรามูฟขึ้นรถคืออะไรนะปัญหาของผู้บาดเจ็บรายนี้ที่เปลี่ยนแปลงไปคือ unconsciousness แล้วสไตรอยด์เนี่ยมันคือสิ่งที่ตามมาจาก unconsciousness แล้วเขาลิ้นตกไม่สามารถ protect airway ได้เกิดสไตรอยด์เนี่ยเวลาน้องออกไปประเมินผู้บาดเจ็บน้องเจอคำว่าแบบนี้น้องต้องถามตัวเองต่อว่าแล้ว unconscious ตรงเนี้ยมันเกิดจากอะไรแต่ที่เขาสกอร์เต็มสกอร์ดีๆเลยทำไมถึง unconscious โมเลกุลคิดว่าเพราะอะไรทำไมถึงผู้บาดเจ็บคนนี้ถึงเปลี่ยนแปลงเป็น unconscious เนี่ย
คือก่อนเรายังไม่ได้ให้สารน้ำเลยอาจจะแบบเสียเลือด แล้วเสียเลือดแล้วทำไมถึงunconscious ใช่คือที่พี่ถามคือเราต้องพยายามไปต่อให้สุดคือหมายถึงว่าเราออกมาถูกทางแล้วที่เราคิดว่าเขาเสียเลือดใช่ปะพอเขาเสียเลือดแล้วมันเสียเลือดออกไปเรื่อยๆร่างกายมันก็คอมเพนเซตนะจุดหนึ่งจนมันคอมเพนเซตไม่ไหวจนทำให้เลือดเนี่ยไปเลี้ยงสมองลดลงก็เลยคอนฟิวunconscious แบบที่นุ่นบอกเห็นด้วยไหมอันนี้ได้ไหมแล้วมีภาวะอื่นไหมที่ทำให้เขาunconscious ว่าที่แต่ที่เห็นมันจะเกิด TI หรือเปล่านั่นมันเกิดเอง เห็นด้วย ใช่เนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างเวลาเราเจออาการที่เปลี่ยนแปลงไปunconsciousเนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วหรือว่าเหมือนที่คุณบอกว่าเขาเสียเลือดเยอะแล้วมันไปเลี้ยงสมองลดลงเราจะได้รีบให้สารน้ำรีบ activate เลือดที่โรงพยาบาลเตรียมไว้หรือว่าเราเป็นกลุ่ม TBI เราจะได้มองหาสาเหตุอื่นถูกไหมครับใน TBI เนี่ยเรากลัวภาวะอะไรมากที่สุดไม่ใช่กลัวเราเฝ้าระวังอะไรภาวะอะไรมากที่สุดมันพูดดังๆได้เลยคือในตัวดีเนี่ยหลักๆเนี่ยเราจะประเมินเพื่อมองหาภาวะ increase intracranial pressure หรือว่าคนนี้มีค่าของ increase intracranial pressure ไหมเมื่อก็เอ็มตัวนั้นตัว อาจจะไม่ถึงในที่นี้คือไม่ถึงอะไรไม่ถึงตัวดีแต่จากที่เราเห็นนะคือเขาสไตล์ดอกว่าอันนี้unconsciousนะเนี่ยคือสิ่งที่มันเป็นองค์รวมของการประเมินเราไม่ต้องรอให้ถึงตัวดีก็ได้แล้วก็รู้แล้วคนนี้unconsciousมีไหมคนนี้มีค่าของ increase intracranial pressure ไหมคือนุ่นบอกว่ามีจากไหนอะไรเป็น indication บอกนะมีไหมอันนี้เป็นประเด็นที่อยากให้ไปทบทวนไฟล์ของ increase intracranial pressure มีอะไรบ้างจากเลคเชอร์จากสรุปที่พี่ได้ให้ไปครั้งที่แล้วไม่รู้จำได้หรือเปล่าคำว่าสกอร์ดรอปคือแก๊สโกโคมาสกอร์เนี่ยต่ำลงมากกว่า2คะแนนก็ถือว่าดรอปแล้วที่แรกสกอร์เต็มเลยตอนนี้สกอร์เหลือ3เนี่ยหรือ M ลดลง1พิวที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือไม่รีสปอนส์ต่อแสงหรือว่าฟิกไดเลทหรืออะไรเงี้ยอันนี้ก็คือพิวที่เปลี่ยนแปลงไปนี่ก็คือไซน์ของ increase intracranial pressure คุชชิ่งแต่มันไม่ใช่ทุกคนที่ต้องมีคุชชิ่งเนี่ยแต่ถ้ามีคุชชิ่งคืออันนี้บอกได้ว่าเป็น increase intracranial pressure สรุปคนนี้มีไหมมี indication ของ increase intracranial pressure ดังนั้นแล้วถ้าน้องย้อนเวลากลับไปได้น้องอยากทำอะไรเพิ่มเติมไหมทำ myotropic hyperventilation คำว่า myotropic hyperventilation จะทำยังไงความเร็วก็เป็นการบีบเป็นแบบว่า23ตัวถูกแต่ว่าอาจจะถูกไม่หมดอย่างนี้นะที่พยายามบอกมาว่าที่อยากให้โฟกัสที่ enteral CO2 คือ keep target ที่30 ถึง 35แล้วเราบีบเราไตเตทตาม CO2 เป็นหลักตรงนี้นะเพราะถ้าเราฟิกเนี่ย20บางทีเราไม่รู้ว่าตอนนี้ CO2 มันเท่าไหร่เราควรจะมอนิเตอร์แล้วก็keep target ตาม CO2 ไตเตทการ accident dilation ถ้า CO2 มันต่ำไปแล้วเราก็บีบช้าลงให้อยู่ใน30 ถึง 35แต่ถ้ามันสูงไปแสดงว่าเราต้องบีบให้เร็วขึ้นเพื่อไล่ CO2 ออกอันนี้เรื่องของประเด็นเรื่อง myotropic มีประเด็นอื่นอีกไหมที่อยากทำเพิ่มเติมเราทำ myotropic เพื่ออะไรแล้ววัดเอา CO2 เพื่อให้เกิดไฮโปแคปเนียเพื่อไฮโปแคปเนียมันจะได้ทำให้เกิดcerebral vasoconstriction ถูกไหมเราบีบเร็วเพื่อไล่ CO2 ออกให้เกิดไฮโปแคปเนียถูกไหมแล้วไฮโปแคปเนียมันจะทำให้ cerebral vasoconstriction คือเลือดไปเลี้ยงสมองลดลง
แต่สิ่งที่เราเลือดไปเลี้ยงสมองลดลงแล้วเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียใช่ไหมเหมือนที่พี่บอกไปว่าเราควรทำในช่วงสั้นๆคือพอเราเอาเลือดไปเลี้ยงสมองลดลงแล้ว เราต้องทำให้เลือดจากสมองเนี่ยเดรนออกมาได้ดีขึ้นด้วยการทำอะไรให้เลือดมันเดรนกดคอล่าได้กดหรือยังเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เราควรทำแล้วเราจะได้รู้ว่าเราทำไปเพื่ออะไรคำว่าปลดเนี่ยไม่ได้ถอดนะอาจจะแค่ให้มันหลวมอยากทำอะไรเพิ่มเติมอีกคือขอเคลียร์คำว่าปลดคอล่านิดนึงคำว่าปลดคอล่าเนี่ยไม่ใช่หมายถึงว่าเราปลดเพื่อเรารีเพลลี่เซอร์เวย์อันนั้นเราก็ปลดเพื่อรีเพลลี่เซอร์เวย์แล้วแต่พอเรารีเพลลี่เซอร์เวย์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วเราใส่กลับไปเหมือนเดิมแต่เวลาใส่เนี่ยคือให้ใส่หลวมๆเลยโอเคไหมทำอะไรอีกกลับไปอ่านไกด์ไลน์ PBI ได้ไหมให้สั่งน้ำได้ไหม target BP คืออะไรtarget BP มันจะต่างจากที่ไม่มี PBI ถ้าไม่มี PBI เราคีย์ฟิลิปกับเพชเชอร์ที่80-90แต่ว่าถ้ามีเนี่ยเราคีย์อยู่ที่ประมาณ104โอเคมันทุกช่วงอายุอยากทำอะไรอีกไหมอยากอะไรทางสมินก็ให้ได้เพราะคนนี้เขาก็ช็อกถูกปะมันมีทอไม่ได้มีโลในการให้นอกโรงพยาบาลแล้วมันมีทอไม่ได้มีแบบเป็นไกด์ไลน์ที่ชัดเจนว่าต้องให้แล้วเรายังไม่สามารถนั่งออกไปนอกโรงพยาบาลได้มันมีทอให้แล้วอาจจะมี BP ดับด้วยมันเป็นน้ำกากอะไรเนี่ยอาจจะต้องระวังเพราะปัจจุบันเรายังไม่ได้ให้นอกโรงพยาบาลแต่ทางสมินเนี่ยสามารถให้ได้มีอีกไหม prevent secondary brain injury ถูกคำว่า prevent secondary brain injury เนี่ยก็คือทำเองก็ได้ไม่ให้เขาให้ oxemia ไม่ให้เขาให้ potential ให้ไวท์ไฟฟ้าเขา stable มากที่สุดนี่แหละแล้วเราต้องมูด้วยความระวังไม่ให้เกิด brain herniation การที่เราทำ hydrostatic hyperventilation เนี่ยเพื่อลด increase intracranial pressure เพื่อไม่ให้แบบ pressure มันเยอะกว่าเดิมเพื่อไม่ให้เกิด brain herniation เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่บอร์ดพูดถูกแล้วก็คือเราทำอะไรก็ได้ไม่ให้เกิด secondary brain injuryสรุปแล้วก็คือถ้าเขามีภาวะต้องเป็นอินจูรี่สิ่งที่น้องควรทำเพิ่มเติมก็คือ myocardial hyperventilation กดหาคอล่าให้สั่นน้ำให้มันสมีหลักๆก็ประมาณนี้อันนี้ก็คือ objective ในวันนี้ที่อยากให้น้องได้กลับไปเรียนมีคำถามไหมมีคำถามไหมคิดว่าต้องใส่ทิวไหมทำไมพอมันจบแต่เขาดูในทีมไม่ได้แล้วถ้าน้องใส่ออรัลแอร์เวย์แบบเนี้ยแล้วน้องบีบแอมบูเลยถ้าไม่มีใส่ดอกแอร์เวย์เขาโอเคเลยนะแต่ออกซิเจนใส่ก็ดีด้วยจะยังใส่อยู่ไหมทำไมเห็นปะมันไม่ได้ใช้สกอร์ตัดอย่างเดียวแต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ถึงเขาเมนเทนแอร์เวย์ได้ใช่ไหมใส่ออรัลแอร์เวย์แอคทีฟเวนทิเลชั่นบีบแอมบูได้แต่น้องต้องโปรแอมบูไปอีกครึ่งชั่วโมงถึงโรงพยาบาลเนี่ยน้องจะใส่ไหมเห็นปะเนี่ยมันไม่มีคำตอบที่ชัดเจนแต่ที่จะถามน้องว่าแล้วน้องมีหลักอะไรในการ decision ว่าคนนี้จะ active ventilation ด้วย EMBU หรือ definitive airway ไปเลยด้วยการใส่ทิวใช้เกณฑ์อะไรในการ decision คิดว่าใช้เกณฑ์อะไรในการช่วยตัดสินใจการเช็คหรือว่าคลินิคอลคนไข้คลินิคอลมันเป็นเกณฑ์หลักอยู่แล้วไงแต่หมายถึงว่าเราด้วยเหตุผลอะไรที่น้องโคแอมบูดีๆน้องซิกแมทดีๆแล้วถ้าน้องบีบดีๆทำไมแสบมันถึงจะไม่ขึ้นยกเว้นว่าน้องจัดการแอร์เวย์ตรงนั้นไม่ได้มีเลือดออกมาจากปากตลอดเวลาแล้วบีบเข้าไปไม่ได้อะไรอันนี้มันต้องใส่ทิวอยู่แล้วแต่ถ้าด้วยคนที่เหมือนกันคอนดิชันเดียวกันถ้าใส่ทิวกับซิกแมทโคแอมบูดีๆแสบมันต้องพอๆกันทีนี้มันเป็นส่วนหนึ่งอยู่แล้วแต่ที่จะบอกว่าสิ่งที่น้องกลับไปอ่าน PTS บท Airway เขาจะเขียนไว้ค่อนข้างชัดเลย1คือ EMS provider ทำไมต้องใช้ EMS provider ในการตัดสินใจคือ1
คุณเป็นยังสตาร์ทหรือเปล่าหรือว่าคุณเป็นพาราเมดิกมา5 ปีแล้ว experience เป็นยังไงบ้างสกิลในการใส่คิ้วของคุณเป็นยังไงบ้างบางคนใส่แอปพลายเบส10 วิคิ้วเข้าแล้วถูกว่าน้องใส่คิ้วครั้งแรกน้องจำได้ว่าน้องใส่ไปน้องงัดน้องดึงน้องอะไรมันมีเฟสของไฮโปซีเนียนานกว่าเดิมอีกนานกว่าตอนเราโปรแอมบูอีกแต่พอเราพยายามใส่คิ้วนานๆเนี่ยกลายเป็นว่าเขาไม่ได้ซัพพอร์ตออกซิเจนตรงนั้นก็เกิดความเสี่ยงในการไฮโปซีเนียมากกว่าเดิมเพราะถึงบอกว่า image provider เนี่ยเรื่องของ experience เรื่องของสกิลเนี่ยในการตัดสินใจว่าหรือว่าใส่แล้วมันจะทำให้เขาแย่กว่าเดิมกับไม่ใส่กับโอเอ็มบูกับโรงพยาบาลโอเอ็มบูไม่ได้มีช่วงในการไฮโปซีเนียเลยแต่น้องพยายามใส่คิ้วมันมีช่วงของการไฮโปซีเนียมันมีความเสี่ยงในการขยายทะเลได้อันนี้คือข้อแรก image provider คิดว่าข้อที่2คืออะไรเวลาในการทานก่อน ถูกต้องอันนี้คือเวลาในการทานสปอร์ตเวลาในการกลับโรงพยาบาลกี่นาทีที่จะไม่ได้ใช้คำว่ากิโลนะเพราะกิโลนี้เนี่ยมันมีดิซิชั่นกันไม่ได้ในกรุงเทพกับต่างจังหวัดมันต่างกันใช่ไหม10 กิโลในต่างจังหวัดมัน10 นาทีก็คือมันอยู่ที่ว่าเรากลับโรงพยาบาลได้กี่นาที5 นาที10 นาทีหรือว่า20-30 นาทีอันนี้ก็เป็นตัวช่วยในการตัดสินใจถ้าน้องโปรแอมบูไหวแล้ว5-6 นาทีถึงโรงพยาบาลบางทีรีบเอากลับไปใส่ในenvironmentที่มันสะดวกมากกว่ามีอุปกรณ์ที่พร้อมกว่าจะเป็นประโยชน์มากกว่าข้อสุดท้ายก็คืออุปกรณ์ในที่นี้คือเช่นวิดีโอหรือว่าไดเรกเบสเพราะทอม่าเนี่ยลิมิตเน็กไหมลิมิตเน็กใช่ป่ะพอเขาใส่ฮาร์ดคอล่าอยู่เวลาน้องใส่โน้ตกดคอล่าแล้วมันก็มีคนดูเซฟซีคอก็ extension ได้ไม่สุดถูกไหมน้องก็ต้องใส่ก็เลยถ้ามีวิดีโออาจจะช่วยให้ใส่ได้ง่ายขึ้น success rate สูงกว่าหลักๆก็คือเรื่องของ image provider equipment แล้วก็ระยะเวลาในการนำส่งโรงพยาบาลนี่แหละ3 ประเด็นหลักๆดังนั้นไม่รู้ว่าตอบคำถามเราหรือเปล่าว่าควรใส่หรือไม่ควรใส่มันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่บอกไปถ้าโจทย์บอกว่า5 นาทีถึงโรงพยาบาลน้องจะใส่ไหมไม่ใส่แต่ถ้าโจทย์เปลี่ยนใหม่น้องใส่ oral airway แล้วแต่ว่ามีเลือดออกจากปากตลอดเวลาอันนี้คือเขาไม่เห็นเป็นไปได้น้องก็จะต้องใส่มาตอนนั้นเพื่อจัดการ airway อาจจะไม่ได้มีคำตอบที่ชัดเจนแต่จะบอกให้ว่าต้องใช้เองอะไรในการตัดสินใจมีคำถามไหมถ้าไม่มีก็วันนี้พี่คิดว่าเราเล่นซิมโอเคนะเวลาไปเล่นซิมมันก็ทำให้ได้แบบนี้ถามเลยนะคืออยากบอกว่าเขามีทั้งคอนโทรลแบบคอนโทรลเรื่องให้ถูกก็ให้คอนโทรลให้ถูกก็สมมติให้แล้วเราคิดว่าให้แบบคือตอนที่เล่นจริงจังนะพี่ก็ถูกเลี้ยงแอดเนอร์แบบเขาเลยนะดังนั้นคนไข้มีอย่างนี้คนที่จะให้ถ้าเรารู้ว่าเลือดเขาเสียไปมากมีสิ่งทำให้แบบอีโคเลยแล้วก็เผื่อเอาน้ำไปแผ่เลือดที่เขาแบบเป็นจริงๆก็น่าจะอีโคไปก่อนแล้วก็ดูอีกของคนนี้ใช่ไหมของเคสนี้ที่มีทั้งคอนโทรลกับอันคอนโทรลเราคอนโทรลได้แล้วถูกไหมเราคอนโทรลได้แล้วเลือดมันไม่ป๊อปเดอะคอตตรงนั้นหรอกแต่ถ้ามันมีบีทข้างในมันก็ไปป๊อปเดอะคอตตรงอื่นถูกไหมก็คือถ้ามันมีอันคอนโทรลร่วมด้วยให้แบบอันคอนโทรลคือให้ครั้งละ250ใน15 นาทีโหลด250ไปก่อนแล้ว estimate ใหม่โหลด250ไปก่อนแล้ว estimate ใหม่คำถามคือโหลดเยอะๆถ้าน้องโหลดเยอะไปมันอาจจะทำให้ป๊อปเดอะคอตแล้วเหมือนที่พี่บอกไปโหลด1,000ไม่ได้ไปทดแทนได้1,000เพราะมันเข้าแค่1 ใน 3ถ้า estimate บัตรลอส300ถ้าน้องอยากจะให้สารน้ำทดแทนได้300น้องต้องโหลดเท่าไหร่ก็1,000ดังนั้นแล้วให้โหลดแบบอันคอนโทรลไปก่อนเพราะพี่จะบอกว่าอะไร250ใน15 นาทีกับน้องโหลด1,000น้องคิดว่าน้องจะโหลด1,000ได้ภายใน15 นาทีหรอคือพี่จะบอกว่าในทาง practical แล้วสารน้ำที่เขาได้มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นเราก็รีบนำกับโรงพยาบาลนึกออกไหมระหว่างที่เราโหลดแต่ไม่ได้แปลว่า estimate บัตรลอสเท่าไหร่แล้วเราต้องให้เท่านั้นนึกออกไหมไม่รู้ยังมีรูปอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดู estimate บัตรลอสบางคนเนี่ยน่าจะเป็น1,000
เลือดกองเต็มพื้นเลยนั่นหมายถึงว่าถ้าเรา estimate แบบพันเราต้องให้ผลแทนพันไหมต้องให้ผลแทนพันไหมเราก็ย้อนกลับไปสู่หลักการเดิมแล้วว่าคนนี้อันคอนโทรลช็อกคัดไหนแล้วก็ให้เท่านั้นเพราะเรารู้อยู่ดีว่าคนนี้ต้องรีบกลับโรงพยาบาลต้องรีบมาให้เลือดอันนี้ที่ตอบตาม reference peer edition 10ก็ถ้าจากคำถามนี้ก็คือให้เป็นอัน